ตากประแดกนะตากประแดกก็แม่งแหมยานบ่ดังด่างยาแล้วมึงแม่มันเด้อจ้าในบ้านอาการมันมันบ่ย่านกับแก่แต่มันย่านหนูปอบมันย่านเอาใส่มันเล็ดเลยสัน มดกัดมันมดกัดกระต่าย เอามือจับเอาสิ จับเอาเลยจับกระต่ายเลยจับกระต่ายจะไปเตะกระต่ายจับเอาทีเลยไปซื้อจะว่ามันเขาขายมันก็เดียวอะไรอ่ะ กลัวเป็นเลยแม่อุ้มเอา เป็นสวนสัตว์นั่นเนาะซื้อมาเป็นตายกินมันจะอืดเลยอ่ะมีข้างอันดินซอจะเริ่มไส้ใหญ่เห็นบ่กลัวอะไรกลัวกระต่าย คุณนายาเนาะนั่นไปกินไปลองหวยก็จานนายาเนาะ